The next session is are chimps and humans, or are humans and chimps really 99% the same? ให้เรามาตอบคำถามนี้นะครับว่ามนุษย์และชิมแปนซีเนี่ยนะครับมัน 99% เหมือนกันจริงหรือเปล่า And I'm curious, how many of you have heard this before, that humans and chimps are about 99% the same? เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนไหมครับว่าไอ้เจ้าชิมแปนซีกับมนุษย์มัน 99% เหมือนกัน And you hear that and you think, wow, that's amazing. Well, that's good evidence that humans evolved from chimps, correct? น่าประหลาดใจมากเลยใช่ไหมครับถ้ามันเป็นอย่างนั้นแสดงว่าเจ้าชิมแปนซีนี่มันมาพัฒนาเป็นคนได้ Well, let's look a little deeper. มาดูให้ลึกซึ้งอีกสักนิดหน่อยนะครับ And the science here, of course, gets pretty technical. So I'm gonna go through this and try to scan over top some of the evidence. มีหลักฐานที่มันเป็นทางเทคนิคมากมายนะครับแต่ว่าจะทำให้มันง่ายขึ้นยังไง Now what you're seeing here are the chromosomes of a human in the green and the chromosomes of a chimpanzee in the red. สีเขียวคือโครโมโซมของมนุษย์นะครับสีแดงคือโครโมโซมของลิงชิมแปนซี And if you just look at those, they do certainly look very similar. ดูเผินๆนะครับมันดูคล้ายๆกันใช่ไหมครับ But let's look at some of the data again. เดี๋ยวมาดูข้อมูลให้ชัดเจน And many individuals now have done a lot of further tests on the chimp's genome or chromosomes and the human's chromosomes. เวลามาทำการเปรียบเทียบอย่างนี้เยอะๆนะครับแล้วก็มาดูซิว่ามันมีข้อแตกต่างยังไง And this is what many are saying. They're saying with an overall genome average of only about 70% similarity. เวลาทำอย่างนี้เยอะๆซ้ำๆกันนะครับก็ออกมาเป็นอย่างนี้ครับว่ามีแค่ 70% จริงๆที่มันเหมือนกัน So we think, well, 99% to 70%, that's quite a big difference. เพราะฉะนั้นคำอ้างว่า 99% กับ 70% นี่มันต่างกันนะครับ So we have to go a little bit further. What exactly are we talking about when we say either 99% or 70%? นั่นมาดูให้ชัดเจนนะครับว่าคำพูดว่า 99% เนี่ยมันเหมือนกันเนี่ยมันมาจากไหน Okay, so we continue, and this individual, these scientists say that the similar regions between genomes are easily interpreted as the basic reuse of effective code, a concept very familiar to software engineers. นั่นถ้ามาดูคำพูดนี้หน่อยครับที่เป็นประโยคสีแดงนี่นะครับบอกว่าในส่วนที่มันเหมือนกันของรหัสพันธุกรรมนี่นะครับถ้าจะมาดูว่ามันเหมือนกันยังไงก็ใช้การเปรียบเทียบเหมือนเวลาดูซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์นะครับ What he's saying is that where there are sections of the chimp genome and the human genome that are similar, that actually can be explained not because of some sort of evolutionary event, but can be explained because there is a common designer. เพราะฉะนั้นนะครับบางทีไอ้ส่วนที่มันเหมือนกันเนี่ยมันไม่ได้มาจากการวิวัฒนาการมันเป็นบางส่วนที่เหมือนกันเพราะมันต้องอยู่ที่นั่นนะครับสำหรับสิ่งมีชีวิตอย่างเรานะครับโดยผู้ที่ออกแบบมันมา For example, let's say that a chimpanzee produces a certain type of protein that a human also produces. ยกตัวอย่างนะครับว่ามีโปรตีนบางอย่างที่ชิมแปนซีต้องผลิตออกมาจากตัวของมันเนี่ยนะครับเหมือนที่มนุษย์ต้องผลิตออกมาเช่นเดียวกัน Well, we understand that if the protein is produced, there has to be written language in the DNA code. รู้นะครับโปรตีนจะออกมาได้นะครับจะต้องมีรหัสพันธุกรรมนะครับใน DNA ที่สั่งให้มันผลิตโปรตีน So if the human and the chimp are producing the same protein, then they should have similar DNA codes that produce the protein. เพราะฉะนั้นในการที่มันผลิตโปรตีนที่เหมือนกันนะครับของสิ่งมีชีวิต2อันนี้มันก็ต้องมียีนนะครับพันธุกรรมที่อยู่ใน DNA นี้นะครับที่มันสั่งให้ผลิตเหมือนกัน And that is indeed true. มันก็เป็นความจริงครับว่ามันทำอย่างนั้น But again, does that necessarily mean that one has evolved from the other? ยังไม่ได้เป็นบทพิสูจน์นะครับว่าสิ่งหนึ่งวิวัฒนาการไปเป็นอีกสิ่งหนึ่ง Not necessarily. Again, a common designer would use the same code to produce the same protein. เพราะฉะนั้นมันเป็นความจริงอยู่ที่เพียงว่านะครับคนที่ออกแบบมานี้สั่งให้ทั้งสองนะครับมีรหัสพันธุกรรมที่จะผลิตโปรตีนที่เหมือนกัน So the argument that similarity absolutely proves that humans evolved from chimps is certainly not true. เพราะฉะนั้นความเหมือนกันในบางจุดอย่างที่เห็นนี้นะครับไม่ได้พิสูจน์นะครับว่าสิ่งหนึ่งพัฒนาไปเป็นอีกสิ่ง And some of these scientists again say that only 69% of the chimpanzee X chromosome was similar to the human and only 43% of the Y chromosome. แต่เวลามาพิจารณาในบางจุดพิเศษนะครับเช่น X โครโมโซมของชิมแปนซีกับมนุษย์ปรากฏว่ามันเหมือนกันแค่ 63% และถ้ามาดู Y โครโมโซมนะครับยิ่งไปกันใหญ่มันเหมือนกันแค่ที่โทษนะ 69% ของ Y ของ X เหมือนกันแต่ว่า Y นี่มันเหมือนกันแค่ 43% เอง
And in fact, when we look at a lot of the data, this is what is supported directly. เวลาเอาข้อมูลนะครับมาแผ่ให้เห็นแบบรายละเอียดนะครับนี่นะครับคือสิ่งที่มันปรากฏ So these are all the chromosomes, from chromosome 1 all the way to the 23rd pair, which is the X and Y chromosome. พอเอาโครโมโซมตั้งแต่คู่ที่1นะครับไปถึงคู่ที่23มากางออกอย่างนี้นะครับเราจะเห็นเปรียบเทียบกัน And this is the percent similarity on the side. นะครับในแนวตั้งนะครับคือเปอร์เซ็นต์ที่เหมือน So you see that most of the similarity is somewhere around 60 to 70%. จะเห็นว่าอยู่ในระดับเฉลี่ยนะครับ 70% ไม่เคยเกิน 80% ขึ้นไป And for the Y chromosome, again, all the way down to about 40%. แต่พอมาดูนะครับในท้ายๆนะ XY เนี่ยมันเหมือนกันน้อยมาก And again, the data that we see, most places support exactly what we see related to 60 to 70%. แล้วก็มาดูนะครับว่ามันค่าเฉลี่ยนะครับของตั้งแต่คู่ของโครโมโซมเนี่ยมันก็อยู่ระดับนี้นะครับ70-60ไม่เคยเกิน80 So why again do scientists constantly claim that the human genome or chromosomes and the chimp chromosomes are 99% the same? เอาข้อมูลมาที่ไหนนะครับที่จะมาอ้างว่านะครับมนุษย์กับชิมแปนซีมันเหมือนกัน 99% Well, this explains it. As we read through this section, they say there's a lot of pre-selecting of the certain chromosomes. เพราะฉะนั้นนะครับก็มีข้อมูลว่าคนเหล่านี้นะครับตั้งใจที่จะเอาโครโมโซมบางส่วนนะครับซึ่งเขาตั้งใจแล้วว่าจะให้มันมีความคล้ายกันมากๆเนี่ยมารวบรวมไว้กลุ่มหนึ่ง In other words, when they compare, they look at sections of the human genome and sections of the chimp genome, and if they don't match, if they're not even close, they don't even consider this. เพราะฉะนั้นถ้าเอาส่วนที่เขาตั้งใจว่ามันน่าจะเหมือนกันมากๆเนี่ยนะครับมาเรียกว่ากรองซะก่อนมาเปรียบเทียบกันถ้ามันเหมือนกันก็เก็บไว้ถ้ามันไม่เหมือนกันก็เอาออกไปก่อน But if they look at two sections and they look very similar, then they start to examine those much more closely. เพราะฉะนั้นถ้ามองเป็นเฉพาะส่วนบางส่วนเท่านั้นเองไม่ได้มองทั้งหมดเนี่ยก็จะเห็นบางส่วนไม่เหมือนกันมากนะครับ So there's a lot of pre-screening, there's a lot of filtering before they actually even compare the two genomes. เพราะฉะนั้นถ้ามีการนะครับคัดกรองซะก่อนนะครับแล้วเอามาเปรียบเทียบกันเนี่ยมันก็เป็นการที่จะเอาสิ่งที่ไม่ต้องการออก And this is agreed upon. Many sources say the same. They say that there's a lot of pre-selection, there's a lot of choosing between what is actually examined and what's not examined. เพราะฉะนั้นนะครับมีการพิมพ์บทความออกมามากมายนะครับว่าการกระทำอย่างนี้มีจริงเมื่อต้องการเอาสิ่งที่มาเปรียบเทียบเนี่ยมีการคัดกรองบางอย่างออกก่อน So when scientists say that the human genome and the chimp genome are 99% the same, what they really mean is only the sections that we choose to examine are 99% the same. เพราะฉะนั้นนะครับถ้าจะต้องศึกษาในรายละเอียดและไม่เอาข้ออ้างนะครับซึ่งไม่เป็นความจริงนี้มาอ้างจะต้องบอกระบุชัดเจนว่า 99% ที่เหมือนกันนี้ต้องเป็นการเฉพาะบางจุดที่เขาสนใจ But is that being scientifically honest? นั่นก็ถามว่าเขาจริงใจกับเราอย่างไรครับ Is it fair to say that all chimps and humans have a 99% similarity when in actuality, of course, they do not? เพราะฉะนั้นถ้าจะพูดเหมาๆอย่างนี้นะครับก็ต้องระวังนะครับว่าความจริงแล้วมันไม่ได้ทั้งหมดที่เหมือนกัน 99% มันมีบางส่วนเท่านั้นเอง So let me tell you just a little bit more specifically about what happens here. ก็มาดูให้ชัดเจนอีกสักหน่อย If you see, for example, they might say that 2,400 million of the human genome's 3,164 million letters align perfectly with the chimpanzee genome. ในหมู่ประชากร 2,400 ล้านคนนะครับเอามาดูนะครับว่าในรหัสพันธุกรรมเนี่ยที่มีจำนวนถึง 3,000 กว่าล้านตัวอักษรของพันธุกรรมเนี่ยนะครับเปรียบเทียบกับชิมแปนซีเอาอันนี้นะครับมาเปรียบเทียบกันในส่วนนี้ 76% ที่เหมือนกัน So what do? They just look at those 2,400 that are comparable, and the remainder between the two, they don't even compare. เพราะฉะนั้นก็เอาส่วนที่เหมือนกันนี้นะครับมาแค่นี้นะครับมาเปรียบเทียบแต่ไอ้ส่วนที่ไม่ได้เอามาเนี่ยเขาไม่ได้เปรียบเทียบคือพูดง่ายคือจาก 2,400 ล้านนะครับเอามาจาก 3,000 กว่าล้านเลือกออกมาแค่นี้เองที่จะมาใช้แล้วก็มันได้ 76%
So in reality, this represents only a 76% similarity between the two genomes. เพราะฉะนั้นในความเป็นจริงมันก็จะลดลงมานะครับเป็นตัวเลขที่ลดลงมาเหลือแค่ 76% ที่เหมือนกันจริงๆ But then after that, they realized that there's some gaps between the genome sequences. ก็ยังมีช่องว่างนะครับระหว่างพันธุกรรมอีกนะครับที่อีก 3% Those gaps represent another 3% difference between the two genomes. เพราะฉะนั้นจำนวนที่มาเปรียบเทียบอันที่หนึ่งไม่ได้เท่ากันทั้งหมดของรหัสพันธุกรรมนะครับเลือกมาเฉพาะบางส่วนแล้วยังมีส่วนที่เป็นช่องว่างอีก 3% ถ้าเอามาทอนลงมานะฮะมันก็เหลือแค่ 73% ที่เหมือนกัน So 76% now is down to 73% similarity. ก็เลยเหลือแค่ 73% ที่เหมือนกัน And then there's even more differences. There's individual letter differences between the sequences. ก็จะมีความแตกต่างในแต่ละตัวรหัสอีกนะครับซึ่งจะทำให้มีความแตกต่างเพิ่มขึ้นอีก And those individual letter differences represent 1.23% difference. เมื่อเอาความแตกต่างของแต่ละจุดของรหัสพันธุกรรมมาบวกเข้าด้วยนะฮะก็จะมีความแตกต่างลดลงอีก 1.23% So we're down to 72%. ที่นั้นก็ทำให้เกิดความแตกต่างที่เป็นจริงลงมาเหลือแค่เหมือนกันแค่ 72%. And then they also noticed that sometimes there's repeating segments either in the human genome or in the chimpanzee genome. แล้วบางทีนะครับมีส่วนที่เอามาพิจารณาซ้ำอีกนะครับ And those repeating segments, that's another 2.7% difference. แล้วถ้าเผื่อว่าเอาส่วนที่พิจารณาซ้ำนั้นทอนลงไปเป็นค่าแตกต่างนะฮะก็จะได้อีก 2.7%. So now we're down to right around 70% similarity. เพราะฉะนั้นก็เอามาแล้วนะครับถ้าเอาข้อแตกต่างพวกนี้ซึ่งเขาทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าหรือมีข้อแตกต่างซึ่งเอามาบวกซ้ำอะไรเนี่ยนะครับทำให้ความเหมือนกันของมนุษย์กับชิมเนี่ยเหลือแค่ 70% เองเหมือนกัน And this is the percentage that most of the recent studies have produced, somewhere around 70% similarity. ครับเพราะฉะนั้นถ้าเอาข้อที่เป็นข้อบกพร่องเหล่านี้นะครับซึ่งอาจจะเกิดเนี่ยนะครับมาทำคำนวณแล้วเหลือแค่ 70% ที่เหมือนกัน This illustration is just showing you some of the DNA letters that are compared between the two, the chimp and human. ครับนี่ก็เป็นข้อเปรียบเทียบนะครับระหว่างมนุษย์กับชิมแปนซีนะครับเมื่อเอามาเปรียบเทียบกัน And you can see that there's a lot of similarities here, but then there's some differences. Some of these differences were the differences that we were just talking about. ครับคือเอามาดูกันจริงๆอย่างนี้นะครับจะเห็นนะครับมีบางส่วนเหมือนกันแล้วก็มีบางส่วนที่มันต่างกัน So when you see the comparison between the two, 99% the same, do understand again that is really only what they're choosing to compare, not the total chromosome volume itself. ครับเวลาพูดว่า 99% เหมือนกันเนี่ยบางทีมันพูดง่ายเฉพาะบางส่วนที่เปรียบเทียบแล้วมันเกิดเหมือนกันแต่ว่าถ้าเอามาดูอย่างนี้นะครับทั้งหมดเลยนะครับมันจะมีข้อแตกต่างเยอะทีเดียวแล้วมันจะกลายเป็น 70% ที่เหมือนกัน So in conclusion, ข้อสรุปนะครับ when you hear 99% similarity, now you really know what's happening. เพราะฉะนั้นถ้าเขามีใครมาอ้าง 99% เหมือนกันเนี่ยต้องฟังดีๆนะครับแล้วทีนี้จะรู้นะครับว่าเขาพูดอะไร This chimp here obviously is giving you the answer when he has to answer the question, are humans and chimps really 99% the same? คำถามที่ว่ามนุษย์กับชิมแปนซีนี่เหมือนกัน 99% จริงหรือไม่ลิงกำลังให้คำตอบอยู่